ทำไม่เป็นเลยคือให้หนูทำอะไรนะขอทีลงรูปในเฟซอ๋อได้โพสอะไรเงี้ยอ๋อได้ขอบคุณนะที่เธอเข้ามาดูแลในชีวิตของฉันตั้งแต่มีเธอชีวิตของฉันดีมากเลยแบบนี้หนูโพสต์แบบนี้ค่ะในไอจีในชีวิตของฉันดีมากเลยใช่ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตฮะแค่นี้แหละหนูว่าซึ้งแล้วคนที่มีเมียรักเมียทุกคนโปรดฟังสักคนผมอีกคนที่รักมอมีหาคิดภาพคือให้หนูทำอะไรนะขอทีลงรูปในเฟซอ๋อได้ได้ในความรู้สึกก็คือผมป่วยอ๋อค่ะแล้วมีคนไปดูแลอย่างน้องมีแฟนไปดูแลแฟนอ๋อค่ะอารมณ์นั้นค่ะเราจะใช้คำภาษาไทยเหรอคะภาษาไทยโอ้โหภาษาไทยโอ้เอาสองภาพนี้รวมกันอ๋อค่ะแล้วก็โพสลงข้างอ๋อค่ะได้ค่ะถ้าเป็นหนูต้องแค่ขอบคุณนะแล้วก็ใส่รูปหัวใจก็พอแล้วมั้งค่ะใส่อีโมจิรูปหัวใจอ่ะขอบคุณที่เข้ามาคืออยู่ด้วยกันนะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตคือเขาดูแลเราผมนอนเจ็บอยู่เมื่อเดือนที่แล้วใช้ได้ทุกวัยนะคะคำนี้ขอบใจไหมขอบใจมันดูโตไปหน่อยมั้งค่ะที่หนูบอกพี่นั่นแหละขอบคุณนะที่เธอเข้ามาดูแลในชีวิตของฉันตั้งแต่มีเธอชีวิตของฉันดีมากเลยแบบนี้หนูโพสต์แบบนี้ค่ะในไอจีตั้งแต่มีเธอชีวิตของฉันดีขึ้นมากเลยขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแค่นี้แหละหนูว่าซึ้งนะผู้หญิงได้เห็นก็ร้องไห้ที่ดูแลเราตอนเราเจ็บอะไรอย่างนี้นะอารมณ์นี้นะมาสองภาพนี้นะจ้าครับคือให้หนูทำอะไรนะขอทีลงรูปในเฟซอ๋อได้โพสอะไรเงี้ยอ๋อได้ค่ะขอบคุณนะที่เธอเข้ามาดูแลในชีวิตของฉันตั้งแต่มีเธอชีวิตของฉันดีมากเลยแบบนี้หนูโพสแบบนี้ค่ะในไอจีในชีวิตของฉันดีมากเลยขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแค่นี้แหละหนูว่าซึ้งแล้ว